ที่แบบเอ่มันฟังค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเพราะแม่ชีอ่านแล้วมันก็มันฟังแล้วมันยากอยู่เหมือนกันเรื่องชื่อเรื่องว่าอาทิพรหมจันทร์ตอนที่1นะคะเดี๋ยวมันพูดจบ2ตอนไม่ได้นะมันยาวเออก็เป็นเรื่องที่ฟังยากแต่มันก็ต้องฟังมันสมควรจะฟังให้ถูกแล้วก็ต้องให้เข้าใจอย่างยิ่งด้วยเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมนั่นแหละเออ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบใช้ในการปฏิบัติธรรมมีความมุ่งหมายที่จะให้รู้จักแนวทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์โดยสิ้นเชิงเรื่องที่จะพูดวันนี้มันก็เรื่องหัวข้อบอกว่าอาทิตย์พรหมจันทร์ใช่ไหมมันแปลว่าเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์นั่นแหละก็ขอให้ตั้งใจลองฟังดูดีๆนะว่าเข้าใจกันไหมอืมแม่ชีก็ยอมรับว่ามันเข้าใจค่อนข้างยากนิดหนึ่งคำว่าอาทิตย์พรหมจรรย์ก็แปลว่าเงื่อนต้นของพรหมจรรย์เนี่ยในคัมภีร์พระไตรปิฎกก็มีพูดมากที่สุดในเรื่องไอ้พรหมจรรย์เนี่ยในพระไตรปิฎกเก่านี่มากที่สุดเลยนะคำพูดที่ไม่ใช่พรหมจรรย์นะพระพุทธเจ้าไม่ตรัสสอนพระพุทธเจ้าจะตรัสสอนแต่ว่าพรหมจรรย์เท่านั้นแต่ถ้าเป็นอาทิตย์พรหมจรรย์พระพุทธเจ้าจะตรัสสอนเลยเช่นอ่าอะไรที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเงื่อนต้นของพรหมจรรย์น่ะอย่างเช่นปัญหาที่ว่าตายแล้วเกิดไหมอะไรเงี้ยพระพุทธเจ้าจะไม่ตรัสนะจะไม่ตอบว่าตายแล้วไปไหนอะไรเงี้ยจะไม่ตอบเพราะว่าอ่ามันมันไม่ใช่พรหมจรรย์มันไม่ใช่พรหมจรรย์ยังไงก็คือว่ามันเป็นความจริงที่มันไม่ต้องรู้ก็ได้คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เลยอะตายแล้วจะไปไหนจะได้เกิดอีกไหมอะไรเงี้ยคือว่าพระพุทธเจ้าบอกไม่จำเป็นต้องรู้อะเรื่องที่เราจะรู้มันเป็นแค่ใบไม้กำมืออย่างที่เราเคยได้ยินนะพูดอย่างนี้ก็อาจจะงงนะหรือว่าบางคนก็จะไม่เชื่อเพราะถ้าเป็นความจริงแล้วน่ะมันก็ควรจะต้องรู้และมีประโยชน์ใช่ไหมเราก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมแต่พูดว่าความจริงที่ไม่จำเป็นต้องรู้ไม่จำเป็นต้องรู้พูดอย่างเนี้ยมันและอย่างทางนิกายเซนเขาก็บอกเหมือนกันนะว่ามันเขาก็บอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงเพราะทุกอย่างเป็นความจริงหมดเออเขาบอกว่ามันเป็นความจริงหมดทั้งที่เราก็ไม่เชื่อแต่ทุกอย่างเป็นความจริงหมดเลยนะอันนี้ฟังดีๆนะแต่ถ้าพูดว่ามันมีความจริงอยู่อีกพวกหนึ่งแล้วก็มีความความเท็จความไม่จริงอะอีกพวกหนึ่งเออทุกอย่างซึ่งตรงข้ามกันน่ะเช่นเราพูดว่าอ่าการู้จักนกกาไหมอีกาน่ะกาขาวยกตัวอย่างนะกับนกกระยางดำใช่ไหมเออเราเคยแต่เห็นกาดำแต่นกกระยางขาวใช่ไหมแต่อันนี้มันกลับกันนะกาขาวกับนกกระยางดำเนี่ยหมายความว่ามันมีความจริงมันมันมีแต่มันมีความจริงกว่าไอ้กาขาวกับนกกระยางดำอีกนะคือจะพูดว่ากาดำนกกระยางขาวเออแต่พวกท่านอาจจะฟังดูว่าเอ๊ะกาขาวนกกระยางดำมันมีที่ไหนเอออันนี้ก็บอกว่าถ้าเราพูดคำว่ากาขาวกับนกกระยางดำน่ะแต่ว่ามันมีความจริงยิ่งกว่านี้ก็คือพูดว่ากาดำนกกระยางขาวฟังดูก่อนนะแรกๆก็จะไม่เข้าใจกาขาวนกกระยางดำเนี่ยมันมีความหมายว่ามันมีอยู่จริงเหมือนกันต้องฟังนะมันมีอยู่จริงเหมือนกันแต่มันเป็นอย่างในรูปของความคิดรูปอื่นฟังดูก่อนนะเดี๋ยวมันจะเฉลยตอนท้ายๆคงจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละเออรูปของความคิดมันกลับกัน เราเราเห็นแต่กาดำนกกระยางขาวแต่อันนี้มันเป็นกาขาวนกกระยางดำใช่ไหมเขาบอกว่ามันก็มีจริงอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นในรูปของมันมีอยู่จริงแต่ว่าเป็นอย่างที่แบบมันเป็นรูปความคิดรูปอื่นมันเป็นความคิดในรูปอื่นนั่นแหละรูปของความคิดที่มันกลับกันมันกลับกันน่ะแม้ว่าจะเป็นความเท็จแต่ความเท็จนั้นมันก็มีอยู่จริง ฟังด้วยนะแบบมันแม่ชีรู้ว่าจะต้องงงๆเพราะแม่ชีอ่านแล้วคิดไปหลายรอบด้วยว่ามันก็เลยตกผลึกมาแล้วเออมันเป็นความเท็จคือความโกหกอะมันมีอยู่จริงนะเรามองว่ากาขาวนกกระยางดำเนี่ยโกหกใช่ไหมก็ต้องพูดว่าโกหกนี้มันมีอยู่จริงงงไหมโกหกมันมีอยู่จริงไหมอืมในความโกหกนี้
มันมีอยู่จริงแต่จริงที่ลึกกว่าจริงที่มันกลับกันมันเป็นจริงที่มันลึกกว่านั้นมันเป็นจริงที่มันลึกกว่านั้นแรกๆมันก็จะงงแต่ถ้าเราเห็นความจริงโดยธรรมชาติทั่วไปอะไม่งงนะคะเออที่ว่าไม่ใช่ความจริงนะมันเป็นยังไงที่เราบอกว่ามันไม่ใช่ความจริงเนี่ยมันก็พูดว่ามันก็มีแหละแต่เป็นความจริงที่มันกลับกันอยู่ในความเท็จมันเป็นความจริงที่มันกลับกันอยู่ในความเท็จนกกระยางดำหรือกาขาวในความเท็จนั้นได้มีอยู่จริงเหมือนกันในความเท็จเราเข้าใจงี้มันเป็นความเท็จได้มีอยู่จริงเหมือนกันฟังแล้วไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ความจริงแสดงว่ามันมีความจริงหมดเลยนะแต่คนละแบบกันเท่านั้นเองซึ่งมันเป็นการมองที่มันลึกซึ้งมันลึกยังไงเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวมันจะมีเฉลยออกมาอะไรๆก็ต้องเป็นธรรมชาติเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมในโลกเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยเออแม้แต่ความเท็จความโกหกแหละมันก็เป็นธรรมชาติใช่ไหมที่พูดที่พูดผิดไปนั้นมันก็เป็นธรรมชาติพูดผิดมันก็เท่ากับพูดถูกมันเป็นธรรมชาติเหมือนกันพูดถูกก็เป็นธรรมชาติพูดผิดก็เป็นธรรมชาติถูกไหมทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดอะเออนะเช่นไอ้นกกระยางขาวใช่ไหมกาดำเนี่ยเออมันก็ถูกตามธรรมชาติใช่ป่ะตามธรรมชาติเป็นอย่างนั้นแต่ที่มันลึกกว่ามันตรงข้ามกันนั้นน่ะเรียกว่าเป็นความจริงเหมือนกันคำบาลีเขาว่าธรรมทอทงรอเรือ2 ตัวมอม้าหรือเขียนอย่างนี้ก็ได้เป็นภาษาบาลีทอทงมอม้าแล้วก็มันมีจุดข้างล่างแล้วก็มอม้ามันเป็นภาษาบาลีมันแปลว่าธรรมชาติความเท็จก็เป็นธรรมชาติความจริงก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมหมดเลยธรรมชาติธรรมอะไรหมดเลยกุศลก็เป็นธรรมอกุศลก็เป็นธรรมใช่ไหมอะไรๆก็เป็นธรรมหมดเลยทุกสิ่งเป็นธรรมคือธรรมชาติด้วยกันหมดแม่ชีเคยพูดเรื่องธรรมชาติกับเรื่องธรรมเลยนะเรื่องธรรมกับเรื่องธรรมชาติพูดไปแล้วธรรมชาติรู้สึกจะเป็น2 ตอนมั้งในเมื่อทุกสิ่งมันเป็นธรรมมันเป็นธรรมชาติมันก็ต้องเป็นของที่มีอยู่จริงความเท็จก็เป็นของจริงอย่างงงนะอย่าเพิ่งงงเออดังนั้นความเท็จความผิดความชั่วความเป็นมายาหลอกลวงนี้มันก็มีอยู่จริงถูกไหมเออคือจริงอย่างมายามันก็เป็นธรรมอย่างหนึ่งเป็นธรรมะอย่างหนึ่งก็เลยเป็นของจริงอย่างหนึ่งมาดูตรงนี้ให้เห็นว่าไอเนี้ยมันเป็นของนิกายเซนเนี่ยเขาก็ลึกกว่าเราอีกนะที่พูดว่าอะไรก็จริงทั้งนั้นเลยเขาพูดคำนี้ ไม่มีอะไรที่ไม่จริง อันนี้นิกายเซนเขาว่าอย่างนี้ แต่พุทธศาสนาเราก็ที่แม่ชีกล่าวไปว่าเป็นธรรมหมดแต่เซนก็บอกอะไรก็จริงหมด ไม่มีอะไรที่ไม่จริงเออมันก็เช่นเดียวกับพุทธศาสนาเราก็คือว่าอะไรก็คือธรรมหมดกุศลธรรมมาอกุศลธรรมมาอภยากตาธรรมมาสวดอยู่หลายคืนจำได้กุศลธรรมมากุศลเป็นธรรมกุศลเป็นธรรมอกุศลก็เป็นธรรมอภยากตาธรรมมาธรรมทั้งหมดธรรมทั้งหมดคือธรรมเอออะไรก็ตามก็คือธรรมทั้งหมดถ้าทำแล้วก็หมายความว่ามันมีอยู่จริงกิเลสเป็นของจริงไหมจริงนิพพานก็เป็นของจริงของสมมุติมันก็ว่าสมมุติมันก็ว่าตามโกหกมันก็จริงนั่นแหละคือจริงอย่างโกหกมันเป็นจริงหมดแต่มันจริงอย่างเท็จมันจริงอย่างโกหกฉะนั้นมายาหรือไม่ใช่มายาก็เป็นความจริงซึ่งเราบอกไม่ได้ว่ามันจริงยังไงเราบอกไม่ได้เป็นยังไงจริงแค่ไหนแต่ถ้าลึกไปกว่าทำทั้งหลายทั้งปวงก็มันก็เป็นอนัตตาเป็นสุญญตามาสรุปออกมาเป็นตรงนี้คือว่างจากตัวตนมายาก็เหมือนกันนิพพานหรือกิเลสอะไรก็ตามเป็นอนัตตาเหมือนกันหมดนิพพานเป็นอนัตตาเหมือนกันหมดกิเลสก็เป็นอนัตตาถูกไหมเป็นทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดไม่มีตัวตนเป็นอนัตตาหมดเลยใช่ไหมมันก็เลยเป็นจริงไปหมดเลยเนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่ใช่มายาคำว่าจริงก็เป็นเรื่องคำว่าจริงมันก็เป็นเรื่องเท็จที่ลึกซึ้งมันก็ไม่ได้จริงถึงไหนหรอกเอออย่าไปเอาจริงทั้งหมดเลยฉะนั้นเขาบอกว่าอย่าไปเอาจริงมันทั้งหมดแหละเอาจริงที่มันมีประโยชน์ก็พอแล้วที่แม่ชีเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือมันจริงอะไรยังไงก็ไม่ต้องไปขัดข้องใจอะไรฟังมันไปก่อนเออเราก็เอาความจริงที่มันมีประโยชน์ก็พอความจริงที่มันความจริงมันแบ่งเป็น2 ชนิด1ความจริงที่ควรรู้และเป็นประโยชน์ความจริงที่ควรรู้และเป็นประโยชน์กับเรา
2ความจริงที่ไม่เป็นประโยชน์ที่ไม่ต้องรู้ก็ได้มันมีเรื่องความจริงอะไรเยอะแยะแต่เอาเรื่องความจริงที่มันเป็นประโยชน์ต่อเรารู้เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราอะไรไม่เกี่ยวข้องอย่าไปรู้มันจะทำให้เรารู้เยอะแยะคนเดี๋ยวนี้ก็อยากรู้อะไรเยอะแยะไปหมดแต่ทำไมแม่ชีไม่อยากรู้อะไรเลยอยากรู้เรื่องที่มันเกี่ยวกับเราโดยเฉพาะเท่านั้นแหละจริงที่ต้องรู้นั้นต้องสนใจให้เกิดประโยชน์แล้วก็อยากไปยึดมั่นถือมั่นด้วยสนใจให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจริงหรือวิเศษหรือยึดมั่นให้มันเป็นของจริงอะไรขึ้นมาอย่าไปยึดว่ามันเป็นของวิเศษมันเป็นของดีอะไรขึ้นมามันจะกลายเป็นไม่จริงไอ้ของจริงอะที่เราว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเราเนี่ยเราก็อย่าไปยึดมันนะไปยึดว่ามันเป็นวิเศษเป็นอะไรเนี่ยมันจะกลายเป็นของไม่จริงอีกอย่างงงนะงงไหมเออเออมันจะกลายเป็นของไม่จริงว่าจริงก็เท่าที่เรารู้สึกนั่นแหละมันจริงอะไรมันก็เท่าที่เรารู้สึกเออที่เรารู้สึกไม่ได้ยังมีอีกและอาจจะเป็นอย่างอื่นไปก็ได้ซึ่งเราไม่ได้พูดซึ่งเรารู้ไม่ได้มันก็พูดไม่ได้มันจะเป็นอะไรเราต้องไม่มีการพูดถึงความจริงเออส่วนที่เรายังรู้ไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่เรายังรู้ไม่ได้อืมเช่นคำถามที่เป็นอจินไตยถามว่าพระพุทธเจ้าประสูติออกมาเดินได้7ก้าวจริงๆเหรอ เป็นคำถามที่เราจะรู้ไปทำไม มันเป็นอาจินไตยมันเป็นคำถามที่ไม่ต้องรู้ก็ได้จริงไหมแต่คนส่วนใหญ่อยากรู้ไอ้ที่มันจะทำให้ดักถึงความดับทุกข์ไม่อยากรู้มันเป็นซะอย่างนี้แหละเออเขาบอกว่าความจริงในส่วนที่เรายังรู้ไม่ได้อย่างเช่นเรื่องอริยสัจสี่ถ้าเรายังรู้ไม่ได้เนี่ยเราก็รู้ที่เป็นความจริงอริยสัจสี่มันอาจจะมีมากกว่าที่เรารู้ก็ได้ แต่เราก็รู้ไอ้ความจริงที่เรารู้ที่เราเห็นเรียกว่าจริงหรือประเสริฐเท่าที่มันจะดับทุกข์ได้อริยสัจอาจจะมีอะไรมากมายแต่พระพุทธเจ้าบอกให้เรารู้ไอ้ความจริงที่เรียกว่าประเสริฐเท่าที่มันทำความดับทุกข์ให้เราเนี่ยแหละให้รู้แค่ตรงนี้เออมันก็กลายเป็นว่าถ้าฟังเรื่องนี้แล้วไม่ต้องไปรู้เรื่องอื่นให้เป็นอย่างนี้นะคะแล้วท่านจะเขาเรียกว่าการปฏิบัติมันจะก้าวหน้า อันนี้มันเป็นเรื่องที่อ่าไม่ไม่ให้ไปสนใจกิเลสอะไรของคนอื่นอะประมาณเนี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่โลกเดี๋ยวนี้มันสนใจแต่เรื่องอื่นเยอะแยะบางทีเรื่องตัวเองก็ไม่ค่อยสนใจเยอะแยะไปหมดใน social เนี่ยนะอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐนะมันมีอยู่จริงนะมันทนต่อการพิสูจน์ได้ด้วยเท่าที่เราดับทุกข์ได้จะจริง100%หรืออะไรอีกมันก็รู้ไม่ได้มันจะ100%เปล่าไม่รู้เออเพราะฉะนั้นส่วนนั้นก็ไม่ต้องไปรู้มันถามรู้ไหมมันเป็น100%ไหมอะไรไหมเราจะต้องรู้ไหมเราไม่ต้องรู้เออสิ่งไหนที่รู้เพียงพอสำหรับที่จะดับทุกข์ได้เท่านั้นก็พอแล้วไม่ต้องไปรู้เรื่องอื่นจริงบางทีแม่ชีก็ไม่อยากรู้เรื่องอะไรนะไอ้นอกจากกลุ่มเลยนะกลุ่มอื่นแม่ชีไม่อยากเข้านะเพราะไม่อยากรู้เรื่องอะไรของใครแม้แต่อิงเคยถามจะบอกพวกท่านว่าอาจารย์เจ้าคุณน่ะส่งคำขอเป็นเพื่อนในกลุ่มวิปัสสนาของธรรมโมดีอะตั้งหลายครั้งแล้วแม่ชีไม่เคยตอบรับเลยทำไมอะทำไมรังเกียจท่านล่ะมันไม่ได้รังเกียจแต่มันมาถึงป่านนี้มันเหมือนจิตมันไม่อยากรู้เรื่องอะไรอะมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นธรรมชาติของมันน่ะอืมเหมือนแบบไม่ค่อยอยากรู้เรื่องอะไรของใครจะไปอะไรยังไงนะอืม เราก็จะทำเรื่องแต่ที่ทำกิเลสให้เราเบาบางลงก็แล้วกันอย่างเงี้ยมันเป็นตรงนั้นแหละเออสิ่งไหนที่เรารู้เพียงพอสำหรับที่จะดับทุกข์ได้เท่านั้นมันก็พอแล้วล่ะแล้วก็ไม่ต้องควรจะพูดว่าจริงหรือไม่จริงเอาเพียงว่าทำลงไปแล้วมันดับทุกข์ได้ก็แล้วกันถ้าว่าจริงก็หมายความว่าอย่างในระดับคนทั่วไปเนี่ยถ้าไม่พูดอะไรเลยนั่นแหละมันมีทางที่จะมันไม่ผิดเราไม่พูดอะไรเลยดีกว่าเนี่ย ถ้าพูดจริงย่อมหมายถึงจริงนะอะไรเงี้ยมันหมายถึงเรามีความหลงเนี่ยยึดมั่นถือมั่นมันเป็นของจริงไปแล้วเออเช่นดีใจจนเราพบความจริงที่เรียกว่าอริยสัจสี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปแบบดีใจตะโกนออกมาอย่างเงี้ยมันก็คือความหลงนะแต่ให้เรารู้จักว่านี้มันเป็นอย่างไรเอาเท่าที่มันเกี่ยวข้องกับเราดับทุกข์ได้เท่านั้น
ก็ใช้ได้แล้วอย่าไปยึดมั่นในความจริงว่าเป็นของประเสริฐเออเป็นของประเสริฐแก่เราแก่ของเรามันก็กลายเป็นแบบย้อนกลับไปเป็นแบบเรื่องไม่จริงขึ้นมาอีกอืมถ้าไปยึดเข้าแล้วมันกลายเป็นของไม่จริงเลยนะเนี่ยเอาเรื่องความจริงที่มันทำให้เราดับทุกข์ได้เรื่องเนี้ยมันฟังดูแล้วมันก็แบบเหมือนงงๆนะแต่ลองลำดับพิจารณาดูอะไม่งงหรอกพูดง่ายๆว่าสรุปแล้วเขาให้เรารู้ความจริงที่เราใช้ดับทุกข์ได้เรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการดับทุกข์ไม่ต้องไปรู้มันไม่ต้องไปรู้โดยเฉพาะเรื่องกิเลสคนอื่นนะไม่ต้องไปรู้ปวดหัวเปล่าๆการพูดเรื่องเงื่อนต้นของพรหมจรรย์หรืออธิพรหมจรรย์เนี่ยมันก็พูดเท่าที่จำเป็นที่จะดับทุกข์ได้เท่านั้นแหละเออนอกนั้นก็ไม่ต้องเออเช่นว่า ยกตัวอย่างเช่นว่าพระอรหันต์บางท่านเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีความสมมติบางท่านไม่ได้มีความรู้สูงอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นอาจจะเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ได้เรียนหนังสืออะไรมากมายก็อันนี้แม่ชีอุปมาว่าพระอรหันต์บางท่านคิดว่าโลกแบนก็ได้นะเออแล้วเป็นอรหันต์ได้ไงหรือบางท่านก็ไม่รู้เลยว่าโลกมันแบนหรือโลกมันกลมอืมอย่างนี้มันก็ไม่ได้ขัดข้องที่จะปฏิบัติอริยสัจนะ ท่านจะรู้โลกแบนเลยโลกกลมอะไรมันก็ไม่เกี่ยวท่านปฏิบัติอริยสัจได้มรรคมีองค์8ได้แล้วก็ทำลายกิเลสได้ตัณหาได้อย่างเงี้ยฉะนั้นความคิดที่ว่าโลกมันจะแบนก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมีความหมายไหมไม่มีความหมายเนี่ยเห็นป่ะเพราะมันไม่ใช่ดับทุกข์มันไม่ได้เงื่อนต้นของพรหมจรรย์เช่นเดียวกับถามว่าตายแล้วไปไหนเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยมันรู้เรื่องนี้รู้ไปทำไมแต่คนอยากรู้อืม แบบบางทีออกหนังสืออะไรอ่าอะไรนะอะไรเสียดายที่ยังไม่ตายหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่อยากรู้ว่ามันดับทุกข์ยังไงในคนทั้งโลกก็เป็นแบบนี้เราไม่ต้องรู้อะไรมากมายอะแต่เราก็ทำให้ความทุกข์มันดับได้หรือเรามีความรู้กันมากมายซึ่งเราไม่ต้องไปรู้ความรู้เหล่านั้นเลยไม่ต้องรู้เลยเออปิดหูปิดตาไปเลยไม่รู้แม่ชีไม่อยากรู้อะไรเลยนะถึงแบบไม่เรียนต่อไง อืมที่เรียนวิปัสสนาเพื่อจะดับทุกข์นี่แหละเรียนวิปัสสนาเพราะอะไรมันเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์แล้วมันก็สามารถที่จะนำความรู้ในทางปริยัติที่ได้มาบ้างเนี่ยที่สามารถเอาตัวรอดได้อะเอามาสอนเอามาอะไรส่องตะเกงให้ผู้อื่นได้เหมือนกันมันก็ต้องเป็นตรงนี้นะรู้ว่าไอ้สิ่งทั้งปวงเนี่ยมันก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเออถ้ามันแบบมันดับทุกข์ไม่ได้ทำให้ยึดมั่นถือมั่นเราก็ไม่เอา ความจริงที่ไม่จำเป็นที่จะไม่เกี่ยวกับความทุกข์นั้นน่ะที่มันไม่ใช่เงื่อนต้นของพรหมจรรย์เนี่ยมันไม่จำเป็นจะเกี่ยวข้องความทุกข์นะเรียกว่าไม่ใช่เงื่อนต้นของพรหมจรรย์ไม่ต้องไปสงสัยมันไม่ต้องไปสงสัยมันขี้สงสัยกันเยอะเนี่ยแต่ความจริงที่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์นั้นมันดับทุกข์ได้มันเป็นความจริงตรงที่ว่าความจริงนี้มันเป็นจริงในส่วนนี้เท่านั้นในขอบเขตนี้เท่านั้นขอบเขตอะไรขอบเขตที่จะดับทุกข์ได้ ไม่ต้องไปก้าวไก่ายไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับส่วนอื่นเนี่ยอันนี้ไหมเป็นเรื่องที่ควรจะฟังเอาไว้ด้วยมันเป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ดังตัวอย่างที่ว่าความคิดว่าโลกมันแบนหรือโลกมันกลมเนี่ยเขาก็ปฏิบัติมรรคมีองค์แปดได้ถ้าเขาเข้าใจว่าโลกมันจะแบนแล้วโลกมันจะแบนปฏิบัติไม่ได้เหรอก็ปฏิบัติได้ไม่เกี่ยวกันเลยปฏิบัติมรรคมีองค์แปดมันก็ช่วยดับทุกข์ได้ใช่ไหมส่วนที่จะเข้าใจว่าโลกกลมโลกแบนไม่ได้มีปัญหาไม่เกี่ยวกันเลย บางท่านบรรลุธรรมมาก็ไม่ได้เรียนสูงอะไรเขาไม่ได้เรียนจบอะไรมากมายเนี่ยเขาก็บรรลุธรรมได้มันเกี่ยวกันไหมมันไม่เกี่ยวกับไอ้ความรู้ทางโลกเลยซ้ำไปรู้ไอ้มากมายมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการดับทุกข์เลยธรรมะที่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์เนี่ยมันเป็นระบบที่ดีที่สุดแล้วเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ก็คืออาทิพรหมจรรย์เนี่ยสำหรับที่จะดับทุกข์เป็นระบบที่ดีสุดแล้วที่จะดับทุกข์สำหรับที่จะมีผลอย่างนี้สำหรับที่จะปฏิบัติอย่างนี้อย่าไปมองให้มันเป็นสิ่งที่มันจะยึดมั่นถือมั่นหรือว่ามันจริงจนต้องยึดมั่นถือมั่นอันนั้นอย่าไปมองแบบนั้นเลยนะมันก็ไม่ได้อะไรมันกลายเป็นยึดมั่นถือมั่นเข้าไปอีกซึ่งพุทธองค์ก็เรียกว่าอริยสัจมันคือความจริงที่ประเสริฐแต่พระองค์ไม่ได้หมายไปในทางที่จะยึดมั่นเออให้จริงเด็ดขาดสิ่งเดียวอะไรเงี้ยพระองค์ก็ไม่ได้แบบหมายไว้ว่าอริยสัจเนี่ยมันเป็นความจริงเด็ดขาดอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยสิ่งอื่นนั้นนะไม่จริงก็
อย่างนี้ก็ไม่ใช่สิ่งอื่นจริงก็เป็นไปตามเรื่องของสิ่งอื่นแต่สิ่งนี้เรื่องนี้เป็นจริงสำหรับที่จะดับทุกข์ได้เท่านั้นอริยสัจอืมมากไปกว่านั้นก็ไม่ต้องพูดกันไม่ต้องไปรู้มันขอให้ดับทุกข์ได้ก็แล้วกันส่วนจะจริงหรือไม่มันก็ยกเอาไว้แล้วกันถ้าดับทุกข์ได้ก็ใช้ได้พูดอย่างนี้ดีกว่าอะไรที่มันดับทุกข์ได้ก็ใช้ได้หมดที่ดับทุกข์ได้นั้นก็คือความจริงตัดเอาตามที่เราต้องการอย่างไรแล้วได้อย่างนั้นนั่นแหละคือจริงเราต้องการอย่างไหนเราก็ได้อย่างนั้นเรียกว่าจริงเรียกว่าความจริงเออสิ่งทั้งปวงมันเป็นมายามันเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาไอ้จริงทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังเป็นมาไอ้ความจริงทั้งหมดอะสิ่งทั้งปวงในโลกเนี่ยเป็นอนัตตาหมดความจริงทั้งหมดมันก็เป็นอนัตตาหมดทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดหรือสุญญตาหมดถ้าถือว่าสุญญตาอนัตตานี่นะมันเป็นของจริงก็คือว่าสิ่งทั้งปวงนั่นแหละมันเป็นอนัตตาทั้งหมดเลยมันไม่ได้มีตัวมีตนอะไรเลยเพราะว่าสิ่งทั้งปวงมันเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาแม้ของเท็จของโกหกอย่างไรก็เป็นอนัตตาของจริงก็อนัตตาของเท็จก็อนัตตาอืมมันเป็นความจริงอย่างนี้อย่างอื่นมันก็เลยเป็นจริงไปหมดเพราะทุกอย่างในโลกมันเป็นอนัตตาหมดเป็นสุญญตาหมดความจริงก็เป็นอนัตตาความเท็จก็เป็นอนัตตาอนัตตาก็คือความจริงแสดงว่ามันจริงหมดใช่ไหมเออมองให้ลึกลงไปถึงว่าทุกสิ่งเหมือนกันถ้าพูดจริงก็จริงพูดจริงก็จริงด้วยกันหมดตั้งแต่กิเลสไปจนถึงนิพพานนี่นะกิเลสก็เป็นจริงนิพพานก็เป็นจริงเหมือนกันมันมีค่าเท่ากันนะมีค่าเท่ากันนะกิเลสเท่ากับนิพพานคือของจริงแล้วเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาฉะนั้นกิเลสกับนิพพานมันมีค่าเท่ากันต่อเมื่อเราอยู่เหนืออ่าเหนือความเหนือความจริงทั้งหมดตรงนี้แล้วเราจะเห็นว่ามองลงมาข้างล่างมันมีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเป็นอนัตตาเหมือนกันหมดเลยต้องอยู่เหนือตรงนี้ขึ้นมาแม้พระเจ้าจะไม่ตรัสว่าตัณหาเป็นอริยสัจเพราะตัณหาเป็นต้นเหตุให้เกิดทุกข์ใช่ไหมตัณหาก็เป็นของจริงเหมือนกันเพราะตัณหาคือกิเลสทั้งหมดรวมกันมันจึงเป็นของจริงอืมนิพพานก็เป็นของจริงการปฏิบัติให้เข้าถึงนิพพานก็เป็นจริงถ้ากิเลสตัณหาเป็นของจริงได้อวิชชาก็เป็นของจริงก็เป็นของจริงได้เช่นกันความโง่ความโกหกความอะไรก็เป็นของจริงหมดความโกหกก็เป็นของจริงหมดของจริงที่มันอยู่ในโลกก็คือเป็นธรรมหมดเลยเพราะว่าในโลกนี้เป็นธรรมเป็นธรรมชาติก็คือจริงจริงในที่นี้มันมีความหมายความจริงในที่นี้มันความหมายมันไกลนะจนมันไม่มีอะไรที่จะไม่ใช่ของจริงลองพิจารณาดูก็ได้ที่แม่ชีพูดวันเนี้ยแม่ชีมาพูดเนี่ยมันต้องทำความเข้าใจไม่งั้นมันอธิบายไม่ได้แต่ว่าบางคนจะงงก็อย่าไม่ต้องไปติดข้องอะไรกับมันมากหรือลองพิจารณาดูกันแล้วกันไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกต้นไม้ก้อนหินก้อนดินอะไรแล้วแต่หรือว่าอ่าสุนัขแมวอะไรเงี้ยนะหรืออากาศมันก็จริงไปหมดใช่ไหมมันจริงหมดนะไอเนี่ยสิ่งที่เป็นตรงข้ามก็ของจริงเช่นนิพพานเป็นของจริงพร้อมกับกิเลสตัณหาก็เป็นของจริงเออดังนั้นกาดำก็ของจริงกาขาวก็ของจริงใช่ไหมนกกระยางดำก็ของจริงนกกระยางขาวก็ของจริงที่บอกตั้งแต่แรกว่าทำไมมันจริงเนี่ยแต่เป็นคนละอย่างในทางสมมุติอย่าลืมนะเป็นสมมุติแต่เป็นของจริงอย่างยิ่งในทางปรมัตถ์ยิ่งกว่าปรมัตถ์ด้วยปรมัตถ์แห่งปรมัตถ์มันจะเห็นดีหรือชั่วมันก็คืออันเดียวกันแล้วก็เป็นของจริงชั่วก็ของจริงดีก็ของจริงความโกหกก็ของจริงความจริงก็ของจริงเนี่ยแล้วเราจะเห็นยังไงถ้าเราทำการปฏิบัติให้หมดความให้ดับทุกข์ไปได้เนี่ยมันจะเห็นตรงนี้ว่าทุกอย่างมันเป็นจริงหมดแล้วปรมัตถ์นั้นจริงอย่างนี้มีอะไรที่เป็นอย่างเดียวกันหมดอย่างนี้แหละจนมองเห็นว่าไม่มีอะไรต่างจากอะไรเลยอะไรก็ไม่ได้ต่างกันเลยกิเลสก็ไม่ต่างจากนิพพานด้วยนะอย่างที่แม่ชีบอกกิเลสกับนิพพานไม่ได้ต่างกันนะมันก็อยู่ในเป็นของจริงอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นของจริงมันเป็นธรรมเป็นธรรมชาติด้วยกันเสมอกันเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาเสมอกันเลยดังนั้นไอ้นกกระยางขาวมันก็มีอยู่จริงใช่ไหมที่เราเห็นตามทุ่งนาน่ะไอ้นกกระยางดำที่ไม่เคยปรากฏเนี่ยมันก็เป็นของจริงเท่ากัน
เพราะว่ามองให้เห็นให้ลึกกว่าเนี่ยเห็นไหมเช่นเราจะมองเห็นไอ้นกกระยางขาวที่มันเห็นตามทุ่งนาเนี่ยมองเห็นในส่วนลึกที่มันเป็นมายาด้วยนะมันเป็นมายาไหมอันเนี้ยถ้าอ่ามันเรามองเห็นเป็นมายาความมายาที่เรามองเห็นว่าเป็นนกกระยางขาวอันนี้นะมันเป็นมายาเกิดจากอะไรเราไปปรุงแต่งว่ามันเป็นรูปร่างเป็นนกกระยางขาวแต่ถ้าเกิดเป็นของจริงเรามองดูว่ามันก็คือรูปเข้าไปเห็นรูปตาเข้าไปเห็นรูปคือนกกระยางใช่ไหมมันก็เป็นแค่เป็นสีเท่านั้นเองอันนี้มันเป็นมายาหมดนะแต่อันนี้ในข้อความที่แม่ชีมาพูดเนี่ยเขาก็ว่ารวมๆกันแต่รายละเอียดน่ะมันทำไมมันถึงเป็นมายาเนี่ยมันต้องเกิดจากการปฏิบัติจริงนี้มันก็เท่ากับของที่ปรากฏแก่สายตาใช่ไหมความจริงที่เราเห็นไอ้นกกระยางขาวเนี่ยมันเป็นของจริงที่มันแบบปรากฏแก่สายตาหมายความว่าให้มองเห็นว่ามีความจริงแต่อย่างเดียวและเป็นความจริงในทุกๆสิ่งและทุกๆสิ่งรวมอยู่ในความจริงแต่อย่างเดียวไม่มีอะไรที่ไม่จริงที่เรามองว่านกกระยางมันต้องสีขาวอย่างเงี้ยมันเป็นความจริงแต่จริงๆแล้วมันคือมายาถ้าเราปฏิบัติธรรมนั่นแหละจนถึงเห็นถึงความว่างเป็นสุญญตาแล้วเราจะเข้าใจตรงนี้แต่ยังมีจริงที่ไม่จำเป็นต้องรู้อีกนะอันนี้จริงอะมันจริงบางอย่างเราต้องรู้แต่จริงมีจริงที่เราไม่ต้องรู้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องด้วยเช่นนกกระยางดำเราจะต้องไปรู้ไหมเพราะเราเห็นแค่นกกระยางขาวมันก็พอแล้วถูกเปล่านกกระยางขาวที่เราเห็นเนี่ยไอ้นกกระยางดำมันมีจริงเหรอเราจะต้องไปรู้ไหมเนี่ยแหละมันไม่เกี่ยวข้องกับนกกระยางดำเนี่ยมันก็จริงขึ้นมาเลยแหละแต่ถ้าใครมองเห็นว่าไอ้นกกระยางเห็นนกกระยางขาวเป็นนกกระยางดำก็ถือว่าเขาเก่งกว่าเราก็แล้วกันแต่ถ้ามันเห็นได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ว่ามันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ของจริงมันจริงหมดนะถ้าเดี๋ยวใครไม่เข้าใจถามแม่ชีได้นะเป็นอันว่าไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ของจริงและไม่มีอะไรที่ไม่ใช่เป็นมายาอืมคือแล้วแต่สมมุติแล้วแต่เราจะสมมุติขึ้นมาแล้วแต่เราจะเรียกทั้งนั้นแหละของจริงก็สมมุติว่าของจริงมายาก็สมมุติว่าของมายามันแล้วแต่เราเออแต่ทั้งของจริงและมายาล้วนเป็นอนัตตาหมดทุกอย่างเป็นสุญญตาเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจึงว่างเออมันยึดไม่ได้ว่างก็เป็นมายาอันสุดท้ายตัวตนสุดท้ายตัวตนอันสุดท้ายเนี่ยนิพพานก็ว่างอย่างยิ่งกิเลสก็ไม่ใช่ตัวตนว่างจากตัวตนอย่างยิ่งแล้วก็เป็นมายาอย่างยิ่งด้วยอย่างนี้แหละถ้าฟังถูกมันก็มีประโยชน์เห็นว่าทุกอย่างจริงเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาเพราะฉะนั้นจึงเป็นมายาไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเออไอ้ของจริงเนี่ยมันเป็นมายาได้เพราะถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นมันกลายเป็นของมายาไปเลยนะเออเนี่ยไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นของเราเนี่ยแม้แต่นิพพานไม่ต้องไปยึดเพราะนิพพานก็ยึดมั่นไม่ได้นะเป็นสุญญตาหมดยึดมั่นอะไรไม่ถือยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้เลยทีนี้เรามาพูดในระดับสูงขึ้นมาอีกถึงขนาดที่ว่าอันนี้ระดับสูงนะถึงขนาดที่ว่าทุกอย่างเป็นจริงแต่ต้องเห็นว่าแม้ของจริงทั้งหมดก็คือมายาที่เลยทำไมนกกระยางขาวหรือกาดำก็เป็นมายามันหลอกเอาไปไม่ได้แล้วก็ยึดถือไม่ได้นกกระยางดำไม่ใช่ของจริงนกกระยางขาวก็ไม่ใช่ของจริงเหมือนกันเท่ากันเลยเป็นมายาเท่ากันเช่นเดียวกันด้วยเดี๋ยวใครสงสัยก็ว่ากันเพราะมันฟังยากเด่นเข้าใจกิเลสเป็นมายาอย่างไรนิพพานก็เป็นมายาอย่างนั้นแหละแต่กิเลสนิพพานเป็นมายาเหรอเพราะว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรจริงทุกอย่างนะมันเป็นธรรมหมดเลยความทุกข์เป็นมายาอย่างไรความดับทุกข์ก็เป็นมายาอย่างนั้นแหละเพราะทั้งสองอย่างมันเป็นอนัตตานิพพานก็เป็นอนัตตามีตัวตนและไม่มีตัวตนมันก็เป็นมายามันก็เหมือนหลอกมายาก็คือมันเป็นเรื่องที่เรื่องที่ไม่จริงอ่ะเขาบอกมายาก็คือเป็นเรื่องหลอกเรื่องอะไรเงี้ยทีนี้มันต่างกันตรงที่ว่า
ความดับทุกข์นั้นมันมีค่าขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่ามันถูกกับความประสงค์ของมนุษย์เออคือความดับทุกข์มันมีค่าขึ้นมาเพราะว่ามันถูกกับความประสงค์ของมนุษย์เราแต่เป็นธรรมชาติแล้วไม่มีความหมายที่ต่างกันเลยมันก็เป็นธรรมชาติเออเช่นความทุกข์กับความดับทุกข์สำหรับมนุษย์มันก็ตรงข้ามกันใช่ไหมแต่สำหรับธรรมชาติแล้วมันไม่ต่างกัน ความทุกข์กับความดับทุกข์เนี่ยสำหรับมนุษย์แล้วมันต่างกัน เราต้องการความดับทุกข์ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นความประสงค์ของมนุษย์อยู่แล้ว แต่ในธรรมชาติแล้วมันเหมือนกันไม่ต่างกันเลยเออฉะนั้นกิเลสกับนิพพานมันก็เหมือนกันนั่นแหละเป็นธรรมชาติเหมือนกันเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาเรียกว่าของจริงในทัศนะหนึ่งและมองในอีกทัศนะหนึ่งก็เป็นของมายาด้วยมองเป็นคนละทัศนะกันก็แล้วกันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นิพพานกิเลสและยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหมนิพพานก็ยึดไม่ได้เช่นในยุคหนึ่งเราอาจจะมองเห็นอะไรก็จริงไปหมดนะแม้แต่ความโกหกเราก็มองว่าจริงต่อมานานๆเข้าอีกยุคหนึ่งมาถึงอีกยุคหนึ่งก็มองเห็นว่าไอ้ที่ว่าจริงทั้งหมดเนี้ยมันก็คือมายามีหลายอย่างเลยนะที่เรายุคหนึ่งเราเห็นนั้นเรื่องจริงพอมาอยู่ยุคสมัยนี้แล้วก็มันกลายเป็นไม่เรื่องไม่จริงแหละฉะนั้นจริงหรือไม่จริงก็ มันก็ป่วยการพูดแหละเพราะมันเป็นมายาเหมือนกันเลยดังนั้นเรื่องที่จะพูดมันก็มีเรื่องเดียวแหละเรื่องนิดเดียวคืออันไหนดับทุกข์ได้ก็ทำไปเท่านั้นแหละส่วนใดดับทุกข์ได้จริงก็เรียกว่าจริงจริงเพียงนี้แหละมันก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้อันไหนดับทุกข์ได้ก็คือเรื่องจริงแต่มันยึดมั่นถือได้ยึดมั่นได้ไหมยึดมั่นไม่ได้อยู่นั่นแหละจะยึดมั่นในนิพพานในความดับทุกข์ก็ไม่ได้ยึดมั่นไม่ได้จะยึดมั่นในความทุกข์ก็ไม่ได้เออเพื่อเมื่อไม่ยึดมั่นแล้วก็มีค่าเท่ากันถ้าเราไปยึดมันนะมันก็จะต่างกันนะแต่ถ้าเราไม่ยึดแล้วมันมีค่าเท่ากันไม่ได้ยึดอะไรเลยความทุกข์ก็ไม่ได้เป็นอะไรนิพพานก็ไม่มีอะไรไปยึดเข้ามันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ขึ้นมามันเท่ากันอย่างนี้แหละดังนั้นความไม่ยึดมั่นถือมั่นจึงเป็นความจริงเท่าที่จำเป็นสำหรับมนุษย์เนี่ยเอาความจริงสำหรับที่มันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นเองไม่ต้องไปเอาความจริงอย่างอื่นสิ่งที่จะดับทุกข์ได้เท่านั้นน่ะที่จำเป็นสำหรับมนุษย์จะต้องเรียนรู้และดับทุกข์ให้ได้อย่าไปศึกษาอยากรู้อยากเห็นอะไรมากไปกว่านี้เลยอันนี้เป็นคำพูดแม่ชีนะไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอกแล้วมันจะดับทุกข์ได้ง่ายถ้าเรารู้ถ้าเราอยู่ด้วยจิตใจที่มันไม่ยึดมั่นแล้วเนี่ยอะไรแล้วนะมันก็ไม่มีความทุกข์ไม่ต้องไปยึดอะไรไม่ยึดนิพพานไม่ยึดความทุกข์อะไรเนี่ยมันก็เหมือนเสมอกันหมดเลยไม่ว่าเราจะกินจะนอนจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยก็ทำด้วยจิตใจที่มันไม่ยึดมั่นไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยตัวกูของกูเราก็ไม่มีความทุกข์เรื่องมันก็จบอย่าไปพูดถึงว่าจริงไม่จริงพูดอะไรจริงอะไรเข้ามันก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือความไม่รู้เออซึ่งแสดงตัวออกมาเนี่ยก็คือแสดงว่าไม่รู้ไอ้นู่นจริงไอ้นี่ไม่จริงแสดงว่าเราไม่ได้รู้ไงแต่จะจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่ต้องไปยึดมันไม่ต้องยึดอะไรทุกข์เป็นของจริงความดับทุกข์ก็เป็นของจริงนั่นแหละกิเลสก็เป็นของจริงแต่เป็นของจริงตรงที่มันเป็นมายามันไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นมายามันหลอกเราอะมันเป็นจริงเป็นเรื่องจริงยึดมั่นอะไรไม่ได้มันเป็นมายาเพราะอะไรเพราะมันยึดไม่ได้ไม่มีอะไรยึดเลยยึดไม่ได้สักอย่างหนึ่งดังนั้นความไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเป็นเพียงหลักเดียวความไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเป็นหลักเดียวข้อเดียวเรื่องเดียวด้วยที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาคือความไม่ยึดมั่นถือมั่นมีหลักเดียวข้อเดียวเรื่องเดียวถ้าพูดคำไหนที่เป็นไปเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องความดับทุกข์เนี่ยคำพูดนั้นมันเป็นอาทิพรหมจรรย์คำพูดไหนที่เป็นไปเพื่อยึดมั่นถือมั่นก็เป็นเรื่องก็ไม่ใช่อธิพรหมจรรย์เพราะว่ามันจะยืดเยื้อมันไม่มีสิ้นสุดหรอกเป็นอจินไตยอย่างที่แม่ชียกตัวอย่างสงสัยไปหมดคือทำให้เกิดปัญหาอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ใช่เรื่องของอาทิพรหมจรรย์ไม่ใช่ความจริงที่จำเป็นแก่มนุษย์จริงเท่าที่จำเป็นแก่มนุษย์มีความจริงก็เท่าที่จำเป็นแก่เราเท่านั้นนะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะจำกัดตายตัวลงไปเท่าไหร่หรอกมันก็มีการยืดหยุ่นได้ตามความรู้สึกของเรานั่นแหละแต่ไม่ทิ้งหลักอันเดียวที่ว่า
ไม่ยึดมั่นถือมั่นเราจะไม่ทิ้งหลักอันนี้คำนี้คำเดียวที่ขยายความออกไปได้ไกลๆมากเลยรอบตัวหลายแบบอย่างหลายวิธีพูดนะแม่ชีเคยพูดมาแล้วไอ้เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นพูดได้หลายแง่หลายมิติหลายนัยยะอะไรหมดเลยแต่ใจความมันก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละคือมันก็จัดให้เหมาะสมกับสมมุติเราเป็นฆราวาสเอ่อเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นบรรพชิตเป็นพระเป็นเณรอะไรก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่บ้านก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ป่าอยู่สวนอยู่อะไรก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยกันทั้งสิ้นมันก็จะเป็นแบบคนละแบบคนละนัยยะกันแล้วแต่ฆราวาสที่ทำงานอยู่กับออฟฟิศก็ได้เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในคำสรรเสริญนินทามันก็ไม่มีความทุกข์ใครจะนินทาอะไรในออฟฟิศมันจะมีแข่งขันกันน่ะเอออันนั้นน่ะมันจะมีที่ทดสอบจิตเยอะแยะเลยยิ่งอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยเยอะนะเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในคำคนแม่ชีมาอยู่วัดเนี่ยก็ได้ยินคนพูดอะไรหลายอย่างเราก็ไม่สนใจค่ะ เราไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่ยึดมั่นเราไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะไม่ยึดมั่นแล้วนะอะไรเงี้ยเราจะบางคนไปกลัวอุ๊ยถ้าฉันไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันชีวิตฉันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไม่ต้องไปกลัวหรอกเพราะว่าเรามักจะยึดมั่นถือมั่นน่ะเกินขอบเขตอยู่เสมออยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดหรอกคือยึดมั่นถือมั่นอยู่ได้เองแหละมันเป็นความเคยชินอยู่เองมากมายเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเออเมื่อไม่ต้องการ การยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันจะทำให้เราร้อนมันก็เราก็ถ้าเราไม่ต้องการเราก็บรรเทาไปตามส่วนที่มันควรจะบรรเทาได้เพราะความทุกข์อะมันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นมันก็มีหลายชนิดชนิดร้อนแรงก็มีไม่ร้อนแรงก็มีชนิดที่รู้สึกตัวก็มีบางครั้งเรารู้สึกตัวเนี่ยไม่รู้สึกตัวก็มีเอ่อบางทีเราไปยึดแต่เรารู้สึกนะว่าเราไปตรงนี้แล้วเรามีใจเรามันกระเพื่อมกับแรงนินทาสรรเสริญอะไรก็ว่าไปเรารู้แหละเราก็รู้ว่าเรายึดมั่นเออตามแต่ว่ามันจะมีความยึดมั่นถือมั่นให้มากเท่าที่จะมากได้ก็คือว่าเราจะถ้าเรารู้ตัวก็ดีเราก็จะได้บรรเทาลงไปได้ใช่ไหมเมื่อเราทำด้วยสติปัญญาเนี่ยมันไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นคือทำด้วยความรู้สึกตัวที่มีสติสัมปชัญญะเออด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละเรียกว่าทำด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นเออด้วยใช้สติปัญญาได้ยินใครนินทาเราก็ใช้สติปัญญาไม่ต้องไปตอบโต้เงียบไปเออแล้วก็มองเห็นว่ามันเป็นเสียงที่โสตะโสตะวิญญาณน่ะมันเข้าไปกระทบกับเสียงนั้นน่ะมันก็แค่นั้นน่ะมันก็ไม่เป็นทุกข์แล้วมันก็ไม่เป็นไฟแผดเผาตัวเองแต่ถ้าทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็เป็นไฟขึ้นมาทันทีนั่นแหละ เอออย่างเห็นได้ในคนยุคเนี้ยเป็นยังไงมีความยึดมั่นถือมั่นมากนะแม่ชีดูจาก social เนี่ยไม่ได้ดังใจก็เดี๋ยวนี้เขาบอกคนเป็นโรคซึมเศร้ามากมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความบีบรัดของความต้องการของตัวเองพูดง่ายๆเอาแต่ใจอืมการจะให้ทุกอย่างมันได้ดั่งใจตัวเองแล้วมันไม่ได้มันก็คิดไปวนไปซ้ำมาเป็นโรคซึมเศร้าแม่ชีมีคนใกล้ตัวเป็นแบบนี้นะทำอะไรก็แบบมันมีอาการป่วยทางจิตทำอะไรไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นไรเขาก็แต่โรคซึมเศร้ามันเกิดจากการบีบรัดความต้องการของตัวเองเออบีบรัดทางสังคมบีบรัดด้วยเขามีเขาเป็นกันทำไมเราไม่มีไม่เป็นเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละบางคนพ่อแม่ก็สอนลูกผิดนะก็ดูอ่าเพื่อนๆเขาจะสอนลูกเขาเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะเออบอกลูกเห็นคนอื่นนั่งรถเบนซ์ขี่รถเบนซ์เห็นคนรวยลงมาจากรถเบนซ์บอกอยากมีอย่างนี้มั่งเลยแม่บอกเดี๋ยวโตขึ้นหนูก็มีอืมเขาสอนแบบนี้แต่จริงๆแล้วควรจะบอกเด็กว่าควรจะสอนให้เขาไม่ยึดมั่นถือมั่นมากกว่าเออเนี่ยตรงนั้นมันก็ไม่มันก็ลูกสุดท้ายลูกเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้านั่นแหละมันมีการบีบรัดของตัวความต้องการของเขานั่นแหละมันก็ป่วยทางจิตเนี่ย เออถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเนี่ยรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปร้องไห้เราไม่มีอาการป่วยทางจิตมีบางคนที่มองโลกในแง่ดีก็สนุกสนานไป
บางสิ่งที่มันอะไรมากระทบด้วยซ้ำไปก็มีแต่มันก็ไม่เป็นโรคจิตแหละการปฏิบัติธรรมก็เพื่ออยู่โดยไม่มีความทุกข์เอ่อพยายามปฏิบัติตามที่จะปฏิบัติได้ก็แล้วกันอยู่กับตามสถานะของเราเออธรรมะข้อนี้มันก็ยืดหยุ่นได้แหละสะดวกแก่ทุกคนทุกชั้นทุกวัยด้วยแม้แต่คนที่คิดว่าโลกมันแบนเขาก็ยังปฏิบัติธรรมได้เลยแล้วก็ได้ผลด้วยแล้วก็ดับทุกข์ได้เหมือนกันด้วยเรื่องโลกแบนโลกกลมก็ไม่เกี่ยวกับธรรมะข้อนี้ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในความรู้มันก็จะบ้าไปเปล่าๆไม่ต้องไปรู้ว่าไปดูถูกว่าเขาปฏิบัติทำบรรลุได้แต่เขาความรู้น้อยเราไปดูถูกเขาก็ไม่ได้ปัญญาในทางธรรมมันไม่ได้วัดด้วยความรู้จากข้างนอกไม่เกี่ยวกันเลยแม่ชียืนยันได้แม่ชีปฏิบัติวิปัสสนาแม่ชีก็ถือว่ามีความรู้ใช้ได้คือจบปริญญาตรีเนี้ยแต่คนอื่นที่เป็นเพื่อนๆน่ะเขาไม่ได้มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยจบปสี่มั่งปหกมั่งเขาก็ปฏิบัติได้แล้วก็ได้สภาวะดีด้วยอือมันไม่เห็นเกี่ยวกับความรู้ในทางโลกเลยไอ้ความรู้ทางโลกอะมันไม่ได้เป็นความรู้ที่จะดับทุกข์ได้เลยแค่นั้นแหละแต่แม่ชีมาเรียนวิปัสสนาเพื่อจะหาความรู้ที่จะดับทุกข์นั่นแหละจุดประสงค์เป้าหมายมันเป็นตรงนั้นอืมเราก็ควรจะพูดเรื่องไอ้ที่มันไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นน่ะเพราะมีจริงอย่างมายามันไม่มีอะไรยึดมั่นไม่ได้อืมจะเป็นจะเป็นจริงอย่างเป็นอนัตตามันก็เป็นสุญญตาไปหมดแหละมันยึดมั่นไม่ได้ไงถึงบอกว่าเราไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ว่าจะเป็นอ่อารมณ์อะไรที่มากระทบมันยึดไม่ได้เออลมถ้าเรามองเห็นอ่าที่เรามองเห็นมันเป็นมายาคนที่มาอะไรกับฉันเนี่ยเราเนี่ยมันเป็นภาพมายานะถ้าเราแยกแยะออกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเสียงที่มากระทบอะมันเป็นโสตวิญญาณมันเกิดขึ้นโสตวิญญาณมันเข้าไปรู้เสียงที่มากระทบเนี่ยแล้วมันเป็นมายาไหมเป็นมายาไม่มีตัวตนเอออย่างตัวอย่างเช่นเด็กๆไอ้หนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็เราก็ควรจะแบบให้เขาเข้าใจบอกให้เขาเข้าใจในเรื่องเนี้ยมันก็สำคัญนะสำคัญเหมือนกันเอออย่าให้มีความยึดมั่นถือมั่นมากอะไรเงี้ยมันก็ยังมีวิธีหนทางที่จะทำต่อไปได้เลยเนี่ยคือเราสอนเขาเนี่ยให้ไปศึกษาตามหลักเกณฑ์เพราะเดี๋ยวนี้เด็กสาวๆเขาเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะกระทั่งหมอยังเป็นเลยมีอาชีพเป็นหมอเนี่ยยังเป็นโรคซึมเศร้าเลยโรคนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เออก็คือว่าเราอย่าไปทำอะไรด้วยความยึดมั่นถือมั่นน่ะเออซึ่งมันมืดบอดยึดมั่นมันให้น้อยลงมีสติปัญญามากขึ้นมันก็เป็นทางตรงข้ามกันนั่นแหละเรียนหมอปัญญาสติปัญญาในที่นี้ในทางเรียนหมอมันไม่ใช่กับในทางธรรมนะมันคนละอย่างกันนะอันนั้นที่ความรู้ที่เขาเรียนหมอได้อะมันเป็นความรู้เป็นปัญญาทางโลกแต่ปัญญาในทางธรรมเนี่ยมันคนละอย่างกันเป็นหมอก็หมอที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่เขาจะรู้ธรรมเร็วนะความที่เขามีความลังเลสงสัยเยอะไงแล้วความที่เขามีอีโกว่าเขามีปัญญาเยอะไงฉลาดกว่าไงเขาสงสัยเยอะมันไปไม่ถึงไหนแต่อีกคนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายจบชั้นประถมแค่นั้นแหละเขาไม่สงสัยอะไรเขาทำตามครูบาอาจารย์บอกอันนี้เห็นอยู่ที่งุยเต่าอู่เขาไปได้ดีกว่าด้วยหมอแล้วเป็นไงอีโกเยอะปฏิบัติอะไรก็ไปไม่ถึงไหนเนี่ยแต่แต่คนที่ปฏิบัติด้วยก็ให้เกียรติเขาว่าเขาเป็นหมอการยึดมั่นก็เป็นของจริงสติปัญญาก็เป็นของจริงเอาของจริงส่วนที่เป็นประโยชน์ที่ดับทุกข์ได้แหละส่วนอื่นก็เป็นจริงตามเรื่องของมันช่างมันไปเลยถ้ามันเกี่ยวข้องกับเราเราก็เอาไว้ศึกษาก็ได้ให้รู้ว่ามันเป็นทุกข์จริงแล้วกันไม่ยึดมั่นทั้งของจริงหรือของไม่จริงนี้เรียกว่าไม่ยึดอะไรเลยแต่จริงไม่จริงก็ไม่ยึดอะไรทั้งนั้นอย่าไปตั้งข้อรังเกียจไอ้ของที่เรารู้สึกว่าไม่จริงเราก็ไปรังเกียจมันอย่างเงี้ยอย่าไปทำอย่างนั้นแล้วก็ไปหลงรักไอ้ยึดมั่นในของที่มันจริงมันก็ไม่ว่างขึ้นมาใช่ไหมมันกลายเป็นไปยึดมั่นถือมั่นเออมันก็ไม่เป็นกลางจิตก็ไม่เป็นอิสระไม่ปล่อยวางไม่หลุดพ้นเนี่ยสุดท้ายมันก็ล้มเหลวดิปฏิบัติก็ล้มเหลวไปเออไปยึดไอ้ของที่มันบอกเอ้ยเราจริงเราไปยึดมันไม่ต้องไปยึดจริงไม่จริงก็ไม่ต้องไปยึดมันธรรมดาคนทั่วไปอะถ้าจะไม่ให้มีความทุกข์มันก็ต้องศึกษาเรื่องนี้นะเออให้ความยึดมั่นถือมั่นนะให้มันน้อยลงทำอะไรด้วยสติปัญญาใช้สติแหละเป็นหลักเออความทุกข์ก็จะน้อยลงเออความทุกข์น้อยลงก็ไม่ต้องตกนรกทั้งเป็นหรอก
ไม่ต้องร้องไห้ฟูมฟายเอออันเนี้ยประโยชน์ของความไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นอย่างนี้แหละเอาแต่ส่วนที่เป็นประโยชน์ก็แล้วกันของความที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเออไปยึดเข้าจากประโยชน์ก็กลายเป็นโทษไปอีกถ้ากลายเป็นประโยชน์ไอ้ที่มันมีประโยชน์แล้วเรามันไปยึดเข้ามันก็กลายเป็นไม่มีประโยชน์เป็นโทษไปอีกเออตอนนี้รู้จักทำแต่ว่าวิธีที่มีแต่ประโยชน์นะไม่มีโทษแล้วไม่ยึดในทั้งประโยชน์และโทษให้มันมีสติปัญญาอยู่เสมอจะทำอะไรก็ทำไปร่างกายนี้มันก็อยู่นิ่งไม่ได้เนาะแม่ชีก็ต้องกลับสวนอะไปทำสวนต่อดีกว่ามันก็ต้องเคลื่อนไหวแต่ให้เคลื่อนไหวไปในทางที่ไม่เป็นโทษแล้วกันให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองไปทำสวนมันมีประโยชน์ได้ผลผลิตด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยเออเป็นประโยชน์แก่ตัวเองด้วยเป็นประโยชน์กับผู้อื่นก็คือเอาไปขายมั่งก็ได้อะไรเงี้ยยิ่งดีใหญ่แล้วก็อย่าไปยึดว่าอย่าไปยึดในประโยชน์นั้นนะมันก็กลายเป็นโทษทันทีเหมือนกันประโยชน์อะไรอ่ะก็คืออยากขายมันเยอะๆจะเอากำไรเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบไปยึดเข้าแล้วเราต้องเป็นอิสระมันก็เปิดโล่งเสมอแหละไม่ต้องไปยึดในสิ่งใดคนที่มีความทุกข์นั้นน่ะเขาก็ต้องระวังให้มากที่มีความทุกข์มากบางคนก็มีความทุกข์เยอะเออแต่เขาไม่รู้ว่าเขาทุกข์นะในเพื่อนๆน่ะมันมีมันจะมีเรื่องมี